โอเคก็วันนี้เราจะเริ่มเนื้อหาติวแคลสองของสอบกลางภาคกันเรื่องแรกที่เราจะเริ่มก็คืออุปนัยจำได้ไหมอุปนัยสมมุติว่าเขาให้โจทย์มาโจทย์หนึ่งอุปนัยที่นี้ที่เราจะทำกันก็คือการพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าสมมุติเขาให้มา1 บวก 1เท่ากับ2จริงไหมอย่างนี้เราสามารถบอกได้ทันทีถูกไหมว่ามันจริงแต่ถ้ามันเป็นตัวแปรล่ะเขาต้องการรู้ว่าการบวกกันซ้ำๆเนี่ยมันจะเป็นได้สูตรสุดนี้หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่าโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแทนค่าทีละตัวเห็นนะเราลองใช้โจทย์เป็นตัวอย่างเลยง่ายกว่าโอเคสมมุติโจทย์เขาให้ข้อความมาว่า3 5 7ไปเรื่อยๆถึง 2n บวก 1แล้วก็ไปเรื่อยๆอีกเท่ากับ n คูณ n บวก 2เขาต้องการรู้ว่าอันเนี้ยเป็นจริงหรือเปล่าโจทย์เต็มๆมันจะมียาวกว่านี้นะอันนี้คือเอาเฉพาะส่วนสำคัญมาเลยตัวตามความเข้าใจนะเราต้องการพิสูจน์ว่าอันเนี้ยมันเป็นจริงหรือเปล่าดูด้วยตาเรารู้ไหมเราบอกไม่ได้ถูกป่ะว่ามันจริงเปล่าเราถึงต้องพิสูจน์โดยใช้วิธีทางอุปนัยทำยังไงอันดับแรกเรากำหนดก่อนเราบอกว่าให้ข้อความเนี้ยเท่ากับ pn เราบอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือ pn สิ่งที่ต้องการจะพิสูจน์อันดับแรกเลย basic step ขั้นที่1นะก็คือการเช็คตัวแรกของข้อความเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนเราจะมีฝั่งซ้ายนะ left hand side กับฝั่งขวาคือ right hand side ขั้นตอนแรกเราจะพิสูจน์ว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่าถ้าตัวแรกไม่เป็นจริงต้องทำต่อไหมถ้าตัวแรกมันไม่เป็นจริงทำไมต้องทำต่อเราไม่ทำต่อเพราะว่ามันเป็นเท็จแล้วเราก็บอกได้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นเท็จถ้ามีขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งระหว่างที่เราทำมันเป็นเท็จขึ้นมาก็คือมันเท็จทั้งหมดแต่ว่าเรื่องนี้เรามีแค่2ขั้นตอนก็ถ้า1มันไม่จริงแล้วอ่ะก็ไม่ต้องทำขั้น2โอเคไหมฉะนั้นขั้นแรกเราเช็คตัวแรกก่อนก็คือ P1 เป็นจริงไหมเราจะดู2ฝั่งนะเพราะว่ามีเท่ากับอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ไม่เท่ากับเราไปเช็คระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัว PN ของเราเนาะ left hand side ฝั่งซ้าย A1 ของเราคืออะไรตัวแรกของเราคืออะไร3นี่คือตัวแรกของเราก็คือ A1 ถูกไหมแล้วฝั่งขวาล่ะวิธีทำเรากลับมาดูที่โจทย์เรามีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถูกไหมถ้าฝั่งซ้ายมันเกิดจากการบวกกันของตัวเลขชุดหนึ่งได้ผลลัพธ์มาเป็นฝั่งขวาแปลว่าตัวแรกเนี่ยมัน n เป็นเท่าไหร่เราไปทำความรู้จัก an ตัวนี้มันคือลำดับนี่ A1 A2 A3 A4 A5 ไปเรื่อยๆมันคือชุดลำดับชุดหนึ่งถูกไหมส่วนข้อนี้เหมือนกันอันนี้ A อะไร A3 คืออะไร A อะไร3เนี่ยคือ A อะไรนะ A1 5ของเราคือ A อะไร A2 7ของเราก็คือ A3 แล้วตัวนี้ล่ะ 2n บวก1ของเราคือ A อะไร
อะไรนะ an ไม่ใช่ a4 นะ an ถ้า a4 แปลว่าอะไรเราต้องแทนค่า n เป็น4ฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยเรามีข้อมูลมาแล้วว่าตัวที่ n ของเราสมมติเรามี100ตัวเราจะไปนั่งบวกทีละตัวไหมว่าตัวที่100เป็นเท่าไหร่สิ่งที่เราทำก็คือการดูแพทเทิร์นว่าสมมติอย่างเช่น1 3 5เรารู้เนี่ยว่ามันบวกเพิ่มทีละ2ถูกไหมเราจะไม่นั่งบวกทีละ2ทีละ2ไป100คนไหมไม่ถูกไหมมันจะเกิดการสร้างรูปแบบขึ้นมาว่า an ของเราเนี่ยตัวที่ n ของเราเป็นเท่าไหร่ถูกไหมฉะนั้นข้อนี้ของเราan ก็คือ 2n บวก1เพราะโจทย์กำหนดมาให้นะจริงไหมดูเมื่อกี้เราบอก n 1เป็น3ถูกไหมเราลองแทนดูเปลี่ยน n เห็น n เมื่อไหร่เปลี่ยนเป็น1 2เห็น n เปลี่ยนเป็น1บวก1 2คูณ1ได้บวก1ได้ตรงกันไหมตรงกันไหมกับตรงนี้ตรงเรามาดู a2 เห็น n เปลี่ยนเป็น2เล็บ2บวก1 2คูณ2เป็น4บวก1เป็นเท่ากันไหมฉะนั้นตัวนี้แหละคือ n ของเรานะa1 เป็น3ต่อไปเราไปทำฝั่งขวาตรงนี้ไม่มีใครงงใช่ไหมลำดับเนี่ยเราไปดูฝั่งขวาถ้าสมมุติเรามี n ตัวบวกไปเรื่อยๆจะได้ n คูณ n บวก1ส่วน2แล้วถ้ามีตัวเดียวถ้ามีตัวเดียวมันก็มีบวกแค่ตัวเดียวถูกปะถ้าเกิดมันไม่มีอะไรบวกเพิ่มแปลว่าฝั่งขวาเราต้องแทน1แล้วมันต้องเป็นจริงเหมือนกันถูกไหมเราจะแทนในไหนแทนใน right hand side คือฝั่งขวาของเรามันก็คือ n คูณ n บวก2ถูกไหมแทน1เข้าไปเห็น n เป็น1คูณ1บวก2 1บวก2ได้3คูณ1ได้3เท่ากันไหม left hand side กับ right hand side เท่ากัน LHS เท่ากับ RHS ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า P1 เป็นจริงนี่คือขั้นแรกของเราต้องได้ข้อนี้ออกมาก่อนทำทุกครั้งต้องทำก่อนเสมอนะหา P1 เป็นอันดับแรกแต่สำคัญกว่านั้นต้องกำหนดว่า PN ของเราคืออะไรต้องกำหนดทุกครั้งเพราะถ้าเรามาบอกเลยว่า P1 เป็นจริงแล้ว PN คืออะไรล่ะเราไม่ได้บอกถูกไหมเราต้องคิดไว้เสมอว่าคนแต่งโจทย์ไม่รู้เพราะว่า PN ไม่ได้โจทย์ไม่ได้ให้มาเราต้องเขียนกำหนดว่า PN ของเราคืออะไรด้วยเหมือนกันใช่ไหมขั้นแรกมีใครงงไหมไม่มีนะจะต่อขั้นที่2นะโอเคพอเราได้ขั้นแรกเป็นจริงแล้วเราจะไปต่อขั้นที่2ของเรากันขั้นที่2ในเมื่อตัวเลขเป็นจริงแล้วตัวต่อไปก็ควรจะเป็นจริงถูกไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงสมมติ1 ถึง 100เป็นจริงและตัวที่101จะไม่เป็นจริงเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ฉะนั้นจึงต้องมีการพิสูจน์ว่ามันจะเป็นจริงทุกกรณีเสมอวิธีเราใช้คือ เราจะกำหนดเปลี่ยนเมื่อกี้เราบอกว่าเป็น pn ถูกไหมเราจะให้ pn เท่ากับ pk นะถ้า p1 เป็นจริง pk ที่ k เท่ากับ1เป็นจริงไหมเป็นจริงเพราะว่า pk ที่เป็น p1 ก็เท่ากับ p1 อันนี้ไม่เขียนแล้วกันมันงงๆเอาว่าอันเนี้ยบรรทัดนี้พอ pn เท่ากับ pk เปลี่ยนให้เป็น n ให้เป็น k โอเคไหมก่อนจะทำต่อจะทำอันนี้ให้ดูก่อนสมมุติ1 บวก 2 บวก 3เท่ากับ6จริงไหม
1 บวก 2 บวก 3 ตัวต่อไปคุณบวกอะไรบวก 4 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 10 แล้วถ้าเราเปลี่ยนเราขอบอกว่า1 บวก 2 บวก 3 เนี่ยใส่ไว้ก่อนอันดับแรกเท่ากับ6 บวก 4 ได้ไหมได้ไหมนี่คือสิ่งที่เราจะทำกันในขั้นตอนนี้ทำยังไงเรามาดูฝั่งซ้ายของเราเริ่มนะเริ่มแบบเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ขั้นแรกเรามี left hand side กับ right hand side ถูกปะอันนี้เหมือนกัน left hand side left hand side ของเรามีอะไรบวกกันบ้างก็เขียนขึ้นมาก่อนมีอะไรบ้างมี3 5 7ไปเรื่อยถูกไหม3 บวก 5 บวก 7 บวกไปเรื่อยๆถูกปะเราต้องการถึงไหนเราต้องการถึงตัวที่ k ถ้ามองจากโจทย์มันก็คือถึง an นั่นเองแต่เมื่อกี้เราเปลี่ยน n เป็น k แล้วถูกไหมเราต้องการถึงตัวที่ k ก็คือจะเป็นถึงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บวก 2k บวก 1อย่าลืมใส่วงเล็บเราต้องการถึงเท่านี้ถูกไหมแล้วถามว่าตัวต่อไปมีบวกเพิ่มอีกได้อีกไหมถ้านี้คือตัวที่ k ตัวต่อไปคือตัวที่เท่าไหร่ถ้านี้คือตัวที่ k ตัวต่อไปควรเป็นตัวที่ถ้าบอก 2k สมมุติตัวนี้ตัวที่ 2ถ้า2คูณ2ได้เท่าไหร่แต่ความจริงควรเป็นตัวที่3ถูกไหมแล้วถ้าตอนนี้มันเป็นตัวที่ k ตัวต่อไปควรเป็นตัวที่เท่าไหร่ k บวก 1ถูกไหมสมมติอันนี้ตัวที่1ถูกปะตัวต่อไปก็คือบวกไป1ก็เป็นตัวที่2ถูกปะตัวต่อไปก็ตัวที่3ถูกไหมมันคือตัวเราไม่ได้บอกค่าว่าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เราแค่บอกว่าตัวต่อไปเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่เก็ตไหมสมมติลำดับ2 4 6 8ตัวที่3เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ตัวที่3เป็น6ถูกไหมตัวที่3เป็น6เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการก็คือเนี่ย n เท่ากับ3ตัวเนี้ย8นี่ก็ n เท่ากับอะไรเท่ากับ4จะถามว่าตัวที่4มีค่าเท่ากับ4ไหมไม่นะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือถ้าเราเขียนแบบนี้มันก็เหมือนกับโจทย์เลยถูกไหมแต่เราต้องการพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงไปเรื่อยๆถูกไหมเราต้องการบวกตัวต่อไปเข้าไปด้วยถ้าอันนี้พจน์ที่ n แทน n เป็น k พจน์ที่ k บวก1แทน n เป็นเท่าไหร่อันนี้เขียน an ไว้ให้เมื่อกี้ an ของเราคือเปลี่ยนเมื่อกี้เราเปลี่ยน n เป็น k แล้วเนาะเท่ากับ 2k บวก 1ถ้าตัวที่ k บวก 1จะได้เป็นอะไรบวก 2 k บวก 1แล้วบวกด้วย 1งงไหมงงไหมมีใครงงไหมงงตรงไหนข้างหลังงงไหมงงตรงไหนฮะก้อนสีฟ้ามายังไงสมมุติ1 บวก 2 บวก 3 บวกไปเรื่อยๆมันจะเท่ากับ n คูณ n บวก 1 ส่วน 2อันนี้เป็นจริงนะอันนี้เป็นสูตรที่จำได้ถ้าสมมุติ1 บวก 2 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ6แล้วเราแทนในสูตรแปลว่า n เท่ากับ3ถูกไหมตัวสุดท้าย3คูณ3บวก1
ส่วน2อันนี้ได้4ถูกไหมอันนี้ก็เป็น6เหมือนกันถูกไหมทั้งซ้ายและขวาเป็นจริงไหมอันนี้เป็นจริงแล้วถ้าเราบวกเพิ่มอีกตัวสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมถ้าเราบอกว่าการบวกเพิ่มทีละ1เนี่ย1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวกไปเรื่อยๆเนี่ยได้ n คูณ n บวก1ส่วน2แล้วถ้าเราบวกเพิ่มอีกตัวเนี่ยสูตรนี้ยังเป็นจริงอยู่เปล่ามันควรจะเป็นจริงถูกไหมเราก็แค่ลองบวกเพิ่มอีกสักตัวเมื่อกี้เราบวก3ไปแล้วใช่ไหมเราลองบวก4เพิ่มไปตัวหนึ่งแปลว่าถ้าเราบวก4เข้าไป n ต้องเป็น4ถูกปะมันควรจะเป็นจริงเหมือนกันถูกไหมเราลองแทน4ลงไป n เป็น4เนาะอันนี้ตัดปุ๊บได้2คูณ5เป็น10จริงไหมเพราะว่าสูตรนี้ตัวต่อไปบวกเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ยังเป็นจริงอยู่ถูกปะถูกไหมเพราะว่าเราสามารถสรุปได้แล้วว่านี้เป็นจริงแน่นอนงั้นเราลองกลับมาดูที่โจทย์เราตรงนี้เข้าใจไหมขอยกไม่เขียนข้างล่างนะ3 บวก 5 บวก 7 บวกไปเรื่อยๆบวกไปถึง 2k บวก 1 บวกเพิ่มเข้าไปด้วย2คูณ k บวก 1 แล้วก็บวกด้วย1โอเคนะถัดไหมเสร็จปุ๊บกลับมาดูข้อก่อนหน้าตรงนี้ถ้าเราบอกว่ามันบวกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเท่ากับ n คูณ n บวก 2ถูกไหมเพราะว่าฝั่งขวาของเรา right hand side ถ้าเราบวกไปเรื่อยๆถึง k บวก 1เนี่ยจะได้อะไรถ้าตอนนี้มันเป็น an ถูกไหมก็จะเป็น n คูณ n บวก 2ถูกไหมตอนนี้เราต้องการบวกไปถึงพจน์ที่ k บวก 1จะได้ว่าอะไรจะได้ว่าอะไรเห็น n เราเปลี่ยนเป็น k แล้วถูกไหมแต่ต้องการ k บวก 1ถูกไหมก็เปลี่ยนเห็น n ไปเป็น k บวก 1เห็น n ไปเป็น k บวก 1งงไหมไม่งงนะทันนะตอนนี้เรามีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วถูกไหมที่เป็น k บวก 1พจน์บวกกันตั้งแต่พจน์แรกจนถึงพจน์ที่ k บวก 1ทั้งคู่เลยถูกไหมมันควรจะเท่ากันถูกปะแล้วก็ไม่เขียน3 บวก 5 บวก 7 บวกไปเรื่อยๆบวกไปถึง 2k บวก 1 บวกต่อไปอีก2คูณ k บวก 1 แล้วบวกด้วย1จะได้เท่ากับฝั่งขวาถูกไหมก็คือ k บวก 1 กับ k บวก 3งงไหมใครสงสัยตรงไหนยกมือได้เลยนะตอนนี้ฝั่งขวาเราจะปล่อยมันไว้เราแค่รู้ในใจว่าเนี่ยเราต้องการให้มันฝั่งซ้ายเนี่ยเราต้องการจัดรูปเราต้องจัดรูปนะให้มันเท่ากับฝั่งขวาของเราทำยังไงจำตรงนี้ได้ไหมตัวนี้คือตัวที่เท่าไหร่ ak ถูกปะมันบวกไปเรื่อยๆในวงเล็บสีฟ้าเนี่ยเราบวกเนี่ยพจน์ที่1ไปเรื่อยๆถึงพจน์ที่ k ถูกปะมันควรจะเท่ากับอะไรถ้าบวกไปเรื่อยถึงพจน์ที่ n มันคือ n
คูณ n บวก2ถ้าบวกถึงโพซิชัน k ก็ควรจะเป็น k คูณใช่ มันคือ k คูณ k บวก2แล้วก็บวกด้วย2คูณ k บวก1บวก1งงไหมถึงขั้นนี้งงไหมครับถ้าไม่งงต่อเลยนะทีนี้เราต้องทำอะไรสิ่งที่เราต้องทำคือการจัดรูปเราต้องการจัดรูปให้เหมือนตัวนี้ของทั้งก้อนนี้เราจะไม่มีการย้ายข้างนะเราแค่ต้องจัดรูปในฝั่งของตัวเองเพื่อให้เท่ากับฝั่งขวาถ้ามันไม่เท่าแปลว่ามันไม่จริงแต่ถ้ามันเท่าแปลว่ามันต้องเป็นจริงโอเคไหมเราควรเริ่มยังไงดีย้าย k เข้าไปในวงเล็บก็เป็น k คูณกระจายเข้าไปก็เป็น k กำลัง2บวก 2k สีแดงด้วยไหมเอาสีแดงด้วย2คูณเข้าไปก็เป็น 2k บวก2หรือบวกด้วย1ก็รวมพจน์ให้เรียบร้อย 2k กับ 2k 2กับ1รวมกันให้เรียบร้อยก็เป็น k กำลัง2บวก 4k บวก3เหมือนหรือยังใกล้เคียงแล้วแต่ยังไม่เหมือนถูกไหมทำยังไงให้เหมือนแยกตัวประกอบk กำลัง2บวก 4k บวก3แยกได้เป็นอะไรจะเป็น k บวก1กับ k บวก3เหมือนหรือยังเหมือนแล้วถูกไหมฉะนั้นเราสรุปได้ว่าอะไรเป็นจริงไหมข้อนี้ pk บวก1เป็นจริงดังนั้นทำให้ pn เป็นจริงดังนั้น3 5 7ไปเรื่อยๆถึงตัวที่ 2n บวก1ตัวที่ n จะเท่ากับ n คูณ n บวก2ก็เป็นจริงเดี๋ยวเหมือนข้างบนนี้จะเขียนผิดนิดนึงอันนี้ไม่ใช่บวกเป็นเครื่องหมายลูกน้ำถูกแล้วลูกน้ำมีใครงงไหมมีใครงงข้อแรกไหมถ้าไม่มีจะไปข้อต่อไปแล้วนะไปข้อต่อไปได้ยังไปข้อต่อไปนะเราจะจบเรื่องอุปนัยกันเลยนะไฟล์นี้เดี๋ยวติวเสร็จจะส่งให้ต่อไป
เราจะอุปนัยแล้วนะเราจะมาขึ้นลำดับอนุกรมและจริงจังกันละบทที่ใหญ่ที่สุดของครึ่งแรกสมมุติเขามีลำดับมาให้ว่า2 10 16 22ไปเรื่อยๆต้องการรู้ว่าตัวที่ n เนี่ยก็คือ an เนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วถ้าบวกกันไปเรื่อยๆเนี่ยผลบวกเนี่ยตัว n ครั้งเนี่ยเท่าไหร่2คำถามนะตัวที่ n มีค่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็อนุกรมที่พจน์ที่ n เนี่ยมีค่าเท่าไหร่เรามาดูกันก่อนตัวที่ n เนี่ยตัวที่1มีค่าเท่าไหร่อันนี้ a1 ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ a1 เป็น2ถูกไหมมี a1 เนาะ a2 ของเรามีค่าเท่าไหร่10 a3 ของเราเป็นเท่าไหร่16 a4 ของเราเป็น22 2กับ1มันเกี่ยวกันยังไง10กับ2เกี่ยวกันยังไงนี่คือสิ่งที่เราต้องหาขึ้นมา2เกิดจากอะไรคุกเกี่ยวกับ1ยังไงเอางี้ก็ได้เราเปลี่ยนวิธีคิดจาก2ไป10ห่างกันเท่าไหร่ห่างกันเท่าไหร่เอ้ยโจทย์ผิดเขียนผิดเป็น4เป็น4ไม่ใช่2เป็น4นี่เป็น4นะขอแก้นิดนึงโอเค10กับ4ห่างกันอยู่เท่าไหร่6บวกไป6เนาะ10กับ16ก็บวก6เหมือนกันแล้ว22กับ16ล่ะก็บวก6ถูกไหมเรารู้แล้วว่าตัวต่อไปมันบวก6เพิ่มไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะว่า10เนี่ยมันคือ4บวก6ถูกไหมถูกไหมเพราะว่ามันมาจากตัวก่อนหน้าแล้วบวกเพิ่มไป6เนาะแล้ว16เกิดจากอะไรก็เป็น10บวกกับ6เนาะใช่ไหม22ล่ะก็คือ16บวกกับ6ถูกไหมแล้วลองแยกเพิ่มอีกนิดหนึ่ง10เนี่ยมันก็คือ4บวก6ถูกไหม4บวก6บวก6 16ของเราก็คือ4บวก6บวกด้วย6แล้วก็บวก6แพทเทิร์นมันเป็นยังไงพอไปพจน์ถัดไปมันก็บวกอะไรเข้าไปเพิ่มบวก6ไปเพิ่มแล้วถ้าเราทำไปได้ถึงโปรเจกต์ n เนี่ยมันจะมี6บวกกันกี่ครั้ง n ครั้งจริงหรือเปล่าตัวแรกเราไม่มี6นะตัวแรกเรามี6ไหมถ้าสมมุติบวกไปเรื่อยต้องมี6 n ครั้งถูกไหมตัวที่ n แล้วถ้าแทน n เป็น1ได้ไหมได้ไหมไม่ได้แล้วมี6กี่ครั้งดีเราลองมาดูเพิ่มกดวงเล็บที่1จะเป็น4บวก6บวก6ถูกไหมแล้วนั่นก็ปลดวงเล็บเสร็จก็จะเป็น4บวก6บวก6บวก6การบวกกันซ้ำๆแปลว่าอะไรมันเหมือนการอะไรการบวกกันซ้ำๆมันคือการคูณแปลว่าอันนี้ก็จะเป็น4บวกกับ6คูณอะไร6คูณ2อันนี้ก็เป็น6ไม่ใช่บวกสิเท่ากับ4บวก6คูณ3 3 2ตัวก่อนหน้าก็จะเป็น
4บวก6คูณ1ถูกไหมแล้วตัวก่อนหน้าล่ะมันคือ4บวก6คูณอะไร0แล้วเห็นแพทเทิร์นยังตัวต่อไปควรเป็นอะไร A5 ควรเป็น4บวก6คูณอะไรดีคูณ4ถ้าเราทำไปเรื่อยๆพจน์ที่ an เป็นเท่าไหร่ก็เป็น4บวก6ถูกไหมคูณอะไรคูณอะไรตอนนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่า4กับ6เนี่ยเหมือนกันทุกตัวเลยถูกไหมที่เปลี่ยนมีแค่ในวงเล็บถูกไหมที่คูณกับ6อยู่0กับ1เกี่ยวข้องกันยังไง-1ถูกไหมแล้ว2กับ1อ่ะก็-1เหมือนกันถูกไหมแปลว่าเราบวกไปเรื่อยๆถึง n พจน์มันก็จะคูณ n -1เพราะว่าเราได้แล้วว่าวงเล็บนี้ต้องคูณ n -1นี่คือ an ของเราคูณกระจายสักหน่อยเพื่อความสวยงาม4บวก6คูณ n ได้ 6n 6คูณ-1ได้-6แปลว่า an ของเราก็จะเป็น 6n -2มีใครงงไหมทันไหมเราลองไปเช็คคำตอบกันดู เมื่อกี้เราบอกว่าพจน์ที่4ของเราเป็น22ถูกไหม A4 เป็น22เราลองมาเช็คดูว่าจริงเปล่า A4 ก็แทน6ไปคูณ4ถูกไหม-2 6คูณ4ได้24 -2เป็น22จริงไหมเพราะว่าอันนี้เป็นจริงละเราใช้คำตอบแบบมั่นใจได้แล้วว่ามันเป็นจริงเราได้1คำตอบเพราะตรงนี้เท่ากับ 6n -2โจทย์เขาถามอะไรอีกเขาถาม SN ถูกไหม SN คืออะไร SN คือเรามีลำดับมาลำดับเป็นปุ๊บถ้าถาม S1 คือเอาตัวที่1ถ้าถาม S2 คือเอาตัวที่1บวกตัวที่2ถ้าถาม S3 มันคือ A1 บวก A2 บวก A3 งงไหม SN คือการบวกกันซ้ำๆถึง n พจน์ S1 เท่ากับ A1 S2 เท่ากับ A1 บวก A2 SN จะเท่ากับ A1 บวก A2 บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก AN งงไหมทำนะเราลองมาบวกดู S1 มีค่าเท่าไหร่ S1 ก็คือ A1 เนาะก็เป็น4เดี๋ยวเขียนแยกดีกว่า S1 เท่ากับ4และ S2 ของเราล่ะ A1 บวก A2 เป็น14 S3 ของเราเป็นเท่าไหร่16บวก14เป็น30 S4 ของเราเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะ52ทำเหมือนตอนที่เราทำลำดับ AN เลยทำเหมือนกันเลยพอเราบวกเสร็จปุ๊บเราเอามาเรียงกันใหม่เป็นลำดับถามว่าใช้วิธีเดิมได้ไหมคำตอบคือใช่เราควรใช้วิธีเดิมเราลองแปลงกลับดูซิ4เนี่ยมันคือ A1 ถูกปะ14ของเราคือ A1 บวก A2 ถูกไหม A1 ของเราคือ4บวก6คูณ0ถูกปะ
a2 ของเราคืออะไร4บวก6คูณ1ถูกไหมวงเล็บให้หน่อยแล้วกัน S3 ของเราคือ A1 บวก A2 บวก A3 ถูกไหมมันคือ4บวก6คูณ0บวก4คูณบวก6คูณ1บวก4บวก6คูณ2ถูกไหมเริ่มเห็นแพทเทิร์นยังมันมีอะไรบวกกันซ้ำๆคูณกันซ้ำๆไหมมันมี4บวกเพิ่มทุกอันเลยถูกไหมตั้งแต่ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ถ้าเราบวกไปได้ถึง n พจน์จะมี4ทั้งหมดกี่ตัวคูณกันบวกกันอยู่4n ตัวบวกกันถูกไหมการบวกกันซ้ำๆคือการคูณแบบเมื่อกี้เลยแปลว่าไปเรื่อยๆ Sn ตอนเนี้ยเราได้มาละก้อนแรกว่ามันมี4คูณ n อยู่ถูกไหมอ่ะตอนนี้เราเอา4ไปแล้วถูกป่ะอ่ะวิธีมันมาเลยถ้าเราเอาออกไปแล้วก็ตัดออกไปแล้วเหลืออะไรเราเหลือ6คูณ0บวก6คูณ1บวก6คูณ2ถูกไหมแล้วคนบวกอะไรดี6มันคูณกันทุกตัวถูกป่ะเพราะว่ามันต้องมี6คูณอะไรสักอย่างอยู่ถูกไหมถูกไหมฮะเราดูก่อนมันคือ0บวก1บวก2ถูกไหมบวกไปเรื่อยๆถึง n ถูกไหมงงไหมตรงนี้มีใครงงไหมมีใครงงไหมเห็นไหมศูนย์มันจากไหนศูนย์มันจากตรงนี้นี่1นี่2ผิดงงไหมถ้าไม่งงจะตอบเลยนะอันนี้อาจจะต้องจำสักนิดนึงคิดว่าข้อสอบไม่น่าจะได้ให้มาก็คือเรามี1บวก2อันนี้จดเลย1บวก2บวก3บวก4บวกไปเรื่อยๆจนถึง n สูตรของมันจะได้ว่า n คูณ n บวก1ส่วนด้วย2สูตรนี้นะมี1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆถึง n พจน์จะได้เป็น n คูณ n บวก1ส่วน2สูตรนี้ต้องจำให้ได้โอเคนะแล้วทำไมถึงยกสูตรนี้ขึ้นมาเหมือนกันเลยไหม1บวกไปเรื่อยถึง n เหมือนไหมเหมือนไหมเนี่ย1บวก2บวกไปเรื่อยๆถึง n พจน์เหมือนกันเลยไหมเพราะว่าในวงเล็บเราจะได้ว่าอะไรในวงเล็บเราจะได้เป็นอะไร6คูณอะไรนี่คือสิ่งที่เราจะได้ออกมาถูกไหมตามสูตรเลยถ้าทำได้ถึงขั้นนี้คือเซฟแล้วปลอดภัยแล้วแปลว่าเรามาถูกทางมีใครงงไหมถึงตรงนี้ที่เหลือก็จัดรูปเพื่อความสวยงามก็ได้หรือจะตอบเลยก็ได้ทันไหมทันไหมครับทันนะมีใครไม่ทันไหมมีใครสงสัยตรงไหนยกมือถามได้เลยเดี๋ยวเราลองโจทย์แบบง่ายๆอีกข้อหนึ่ง
สมมุติ2 บวก 4 บวก 6 บวกไปเรื่อยๆจนถึง n จะได้เท่าไหร่เราลองทำดู ข้อนี้สัก5 นาทีลองทำเอง5 นาทีนะแต่ถ้าใครได้คำตอบก่อนแล้วยกมือได้เลยนะทำแบบข้อเมื่อกี้เลยถ้าใครใจดีจะหา AN มาให้ด้วยก็ได้นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอแก้นิดนึงอาจจะงงกันไม่ได้บวกถึง n มันคือตัวที่ an เขาเป็นตัวนี้เป็น an นะ an จะได้รู้มันไม่ใช่ n อืมโจทย์ข้อนี้มันบังคับนะว่ายังไงทุกคนต้องได้ an มาก่อนว่า an เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่อ่ะ07ละ
ไหนมีใครได้คำตอบมาแล้วบ้าง an เป็นเท่าไหร่ an เป็นเท่าไหร่ครับนะอันนี้คือ sn หรือ an an ได้เท่าไหร่นะ2วงเล็บ1บวก n วงเล็บปิดนี่คือ an ใช่ไหม an ใช่ไหมอ่ะลองมาแทนดูมาบอกว่ามึงได้ออนไลน์อยู่ไม่มีมีแค่อัดคลิปไว้โอเคได้อ่ะเรามาแทนถ้าอันนี้คือ an แปลว่าแทน1ไปต้องเป็นจริงถูกไหมแทนที่สุดคืออันนี้คือผลบวกถึงตัวที่ n ใช่ไหมอ่ะถึงตัวที่ n อ่ะงั้นลองแทนดูถ้าเมื่อกี้กลับมาที่ตรงนี้ s1 ต้องเท่ากับ a1 ถูกไหม s2 ต้องเท่ากับ a1 บวก a2 ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวลองแทนตัวที่1ดูเอ้ยอันนี้คือ sn ไม่ใช่ an เนาะเราผลบวกใช่ไหมผลบวกคือ sn an ใช่ไหมคือตัวนี้ใช่ไหมงั้นแทนไปแทน n1 ไปก็แทน n เท่ากับ1ไปก็ต้อง a1 ต้องเป็นจริงด้วยถูกไหมอ่ะลองแทน a1 เท่ากับ2คูณ1บวก1ได้เท่าไหร่ครับได้4 a1 ของเราเป็นจริงไหมไม่จริงอ่ะหืมอืมไม่เหมือนกันต้องดูว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเริ่มที่อะไรอันนี้โจทย์ข้อแรกเริ่มที่2โจทย์ข้อนี้เริ่มที่2ถูกไหมแล้วไป4แล้วไป6แต่ข้อเมื่อกี้เราเริ่มที่อะไรข้อเมื่อกี้เริ่มที่4ไป10ถูกไหมไม่เหมือนกันคนละสูตรทุกข้อจะมีสูตรต่างกันอันนี้คนละข้อกับอันเมื่อกี้นะแยกกันไม่งงใช่ไหมเก็ตไหมงงตรงไหนครับงงตรงไหนอ่ะข้อแรกอ่ะได้ข้อแรกของเราเนี่ยโจทย์มันเริ่มมาคือ4 10 16แล้วก็22อันเนี้ยคือลำดับของมันอันเนี้ย A ตัวที่1อันเนี้ย A ตัวที่2อันเนี้ย A ตัวที่3อันนี้ก็ A ตัวที่4บวกไปเรื่อยบวกไปเรื่อยจนไม่ใช่บวกสิมันเรียงกันไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ AN แล้วก็มีต่อได้อีกแต่อยากรู้ว่าตัวที่ n เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่อันเนี้ยถ้า n เป็น2ได้10ถ้า n เป็น1ได้4ถ้า n เป็น3ได้16ถ้า n เป็น4จะได้22งงไหมครับไม่เก็ตอ่ะ an ไม่เท่ากับ n เอาแล้วนะอ่ะขึ้นข้อข้างล่างan เป็นเท่าไหร่นะ2คูณ n อันนี้ถูกละอันนี้ถูกละ2คูณ n ทำไมถึงต้องเป็น2คูณ n เราดูวิธีทำแบบตรงๆเลยนะ A1 ของเราเป็นเท่าไหร่2 A2 เป็น4เกี่ยวอะไรกับ2คูณ2มาดู A3 A3 คืออะไร6เกี่ยวอะไรกับ6เกี่ยวอะไรกับ3 2คูณ3ถ้าย้อนกลับไปที่ A1 แปลว่ามันคือ2คูณกับ1เก็
ก็ตไหมครับงงไหมข้อเลขเริ่มจากศูนย์เหรอดูดีๆมัน4 บวก 6คูณ0an ไม่จำเป็นต้องแค่ว่าเริ่มจาก1เสมอเราสามารถมี0เข้ามาด้วยได้ถ้าสมมุติเรา n เนี่ยจะเริ่มที่1เสมอแต่ถ้าพจน์แรกเนี่ยทำไมถึงเป็น0เรามองว่ามันคือ n ลบ1 1ลบ1เป็นเท่าไหร่ครับนี่ไงสูตรที่เราต้องการเก็ตนะมีใครงงไหมตรงนี้งงตรงไหนครับไม่งงนะโอเคเพราะว่าตอนนี้เราได้แล้ว an ของเราเป็น 2n ถูกไหมเลี้ยวบวกกันไปเรื่อยๆล่ะเท่ากับเท่าไหร่อ่ะอันนี้เราหา sn นะเพราะว่ามันก็เป็น a1 บวก a2 บวกไปเรื่อยๆถูกไหมบวกไปถึง an ถูกไหม a1 คืออะไร a1 คือ2คูณ1ถูกไหม a2 ของเราคืออะไรก็เป็น2คูณ2อ่ะ a3 ของเราคืออะไร2คูณ3บวกไปเรื่อยๆจนถึง2คูณ n ถูกไหมมีจุดร่วมอะไรเหมือนกันไหมมี2ทำยังไงกับ2ดึงตัวร่วมสิ่งที่เราต้องทำก็คือการดึงตัวร่วมเราจะดึง2ออกมาจากแต่ละพจน์พจน์แรกดึง2ออกไปเหลืออะไรเหลือ1ถูกไหมเหลือ1พจน์ต่อไปดึง2ออกไปเหลืออะไรเหลือ2พจน์ต่อไปก็เหลือ3ถูกไหมบวกไปเรื่อยๆจนเหลือ n คุณไหม1 บวก 2 บวก 3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n คุณไหมจะเป็น2คูณ n คูณ n บวก1ส่วน2อันนี้คือ sn ของเราหรือว่าที่เมื่อกี้ตอบมาเป็น sn หรือเปล่าใช่ป่ะเมื่อกี้เราตอบว่าอะไรนะอ่าโอเคไม่ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกันอ่ะอันนี้จัดรูปให้ดูสวยงามขึ้นนิดนึง2ตัด2คูณ n เข้าไปเพราะว่า s ของเราคือ n กำลัง2บวก n จะเลือกอันไหนตอบก็ได้ขอแค่ได้ก้อนนี้มาอันดับแรกก็พอแล้วงงไหมงงตรงไหนครับงงตรงไหนชี้เลยงงตรงไหนครับงงเหรอไม่งงอ่ะงงตรงไหนชี้เลยงงตรงไหนครับอ่ะงั้นเรามาไล่ทีละขั้นนะเรามาไล่ทีละขั้นนะอ่ะข้อนี้ถามหาการที่เรามีอันลำดับบวกกันไปเรื่อยๆเนี่ยเราเรียกว่าอนุกรมก็คือ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆจนถึง an เนี่ยเราเรียกว่า sn คืออนุกรม summation นะแต่ถ้าเป็นลำดับก็คือลำดับลำดับตัวแรกก็คือ a1 ตัวที่ n ก็คือ an แยกกันนะอนุกรมคือเอาตัวก่อนหน้ามาบวกมาเรื่อยๆจนถึงตัวล่าสุดก็คือตัวที่ n แต่อนุกรมตัวที่ n ไม่ต้องบวกมันจะมีค่าของมันอยู่แล้วถ้าเห็นให้เห็นชัดๆก็คือระหว่าง a กับ s ตัวที่1อันนี้ a1 อันนี้ก็ s1 ถูกไหมอันนี้ a2 แต่ a2 ของเราก็คือ a1
บวก a สองอันนี้คือ s สองของเรา ถ้าเป็น a ที่สาม s สามก็คือ a หนึ่งบวก a สองบวก a สามอันนี้คือ s สามงงไหมครับเข้าใจนะโอเคโอเคผ่านแล้วยังขอไปต่อนะโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆที่เพิ่มเข้ามาให้อ่ะกลับไปดูข้อก่อนหน้าเราใช้ข้อก่อนหน้านี้ต่ออ่ะกลับมาดูข้อแรกนะข้อแรกเมื่อกี้เราทำไปเราได้ว่า an ของเราเนี่ยก็คือเท่าไหร่นะ 6n ลบ2 sn คือ 4n บวก6คูณกับ n คูณ n บวก1ส่วนด้วย2เนาะแล้วจะมาสนใจอย่างอื่นเพิ่มกันตอนนี้เรามี an กับ sn แล้วอยากจะรู้ว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกเป็นลำดับลดหรือลำดับเพิ่มแยกกันนะอนุกรมกับลำดับจะไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ขออนุญาตขอขึ้นโจทย์เข้าใหม่นะตรงนี้ an เป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกลู่เข้ากับลู่ออกหมายความว่ายังไงสมมุติลำดับนี้ให้มา1 0.1 0.001 0.0001ไปเรื่อยๆมันเข้าใกล้ค่าอะไรเข้าใกล้ศูนย์ถูกปะเพราะว่าไปถึง n พจน์เนี่ย an มันก็คงประมาณ0ถูกปะอย่างเงี้ยเขาเรียกลู่เข้าแต่ถ้าลู่ออกเนี่ยเขาเป็นยังไง1 2 3ไปเรื่อยๆเรารู้ตัวที่ n ไหมไม่รู้ถูกปะมันก็เพิ่มเรื่อยๆถูกปะอันนี้เราเรียกว่าลู่ออกโอ้ลู่ออกเนี่ยมันจะไปถึงตี้ได้เลยถูกไหมอาจจะเป็นตี้หรือลบตี้ถ้ามัน n เนี่ยมันสามารถเป็นถึงตี้หรือลบตี้ได้เนี่ยเราเรียกว่าลำดับลู่ออกคือมันไปเพิ่มไปเรื่อยๆเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันน่าจะประมาณหยุดที่เท่าไหร่โอเคไหมอ่ะ an ของเราคือ 6n ลบ2เราจะเช็คยังไงดีว่าเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกวิธีเช็คของเราคือการใช้ลิมิตวิธีเช็คอนุกรมคือลิมิตเมื่อกี้อย่างที่บอกพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4พจน์ที่5ไปเรื่อยๆถึงพจน์ที่อนันต์ถ้ามันลดลงเรื่อยๆถูกปะไปจนถึงพจน์ที่ตี้เนี่ยมันเป็นพจน์ที่อินฟินิตี้เนี่ยมันควรจะลดลงจนถึงค่าหนึ่งถูกไหมอันเนี้ยเขาเรียกลู่เข้าฉะนั้นเมื่อลิมิตเมื่อ n เนี่ยเป็นอินฟินิตี้เนี่ยมันต้องควรจะเป็นค่าหนึ่งถูกปะนั่นแหละถ้ามันได้ค่าใดค่าหนึ่งนั่นแหละมันรู้เข้าค่านั้นสมมุติมันวิ่งเข้าไปเรื่อยๆได้ลิมิตออกมาเป็น2เพราะมันวิ่งเข้าหา2แปลว่าลำดับนั้นอะ
มันจะลู่เข้าสู่2แต่ถ้ามันได้อินฟินิตี้หรือลบอินฟินิตี้แปลว่าอะไรลู่ออกเก็ตไหมถ้าพจน์ที่1ได้เท่านี้พจน์ที่2ค่าเปลี่ยนไปเรื่อยแต่พจน์ที่ n เนี่ยมันไปจบที่อินฟินิตี้หรือลบอินฟินิตี้เก็ตไหมเรารู้ค่าพจน์ที่1ถูกปะเรารู้ค่าพจน์ที่2แต่พจน์ที่ n เนี่ยมันได้อินฟินิตี้เลยนะเพราะว่าค่ามันต้องเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถูกปะเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะจบตรงไหนเก็ตไหมฉะนั้นแยกออกมาเป็น2กรณีถ้าได้ค่าคงที่ลู่เข้าค่านั้นแต่ถ้าได้บวกลบตี้แปลว่าอะไรลู่ออกยังจำลิมิตกันได้อยู่ไหมลิมิตของ an ของเราก็คือ 6n ลบ2 n สู่ infinity ได้เท่าไหร่ข้อนี้แทนตี้เข้าไปใน n ข้อนี้ตอบอะไรตี้ถูกไหมสรุป an ลูกเข้าหรือลูกออกลูกออกดังนั้น an ลูกออกย้ำว่าอันนี้คือลำดับลูกออกทันไหมต่อไปอยากรู้ว่ามันเป็นลำดับลดหรือลำดับเพิ่มลำดับลดแปลว่าอะไรลำดับลดสมมุติตอนแรกมันเป็น10ตัวแรก A1 เป็น10 A2 เป็น9 A3 เป็น8มันลดหรือมันเพิ่มมันลดถูกไหมยิ่งค่า n มากค่าของ A แต่ละตัวเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆอันเนี้ยเราเรียกว่าลำดับลดแต่ถ้าลำดับเพิ่มคืออะไรสมมุติ A1 เป็น1 A2 เป็น10 A3 เป็น100มันเพิ่มขึ้นถูกปะอันเนี้ยเราจะเรียกว่าลำดับเพิ่มนะอ่ะอยากรู้ว่า AN เนี่ยเป็นลำดับลดหรือลำดับเพิ่มเราจะมีให้เช็คทั้งหมด3วิธี3วิธีนะก็คือวิธีที่1ก็คือผลต่างถ้าตัวต่อไปเนี่ยมันมากกว่าตัวก่อนหน้าเนี่ยลบกันมันควรจะไม่ได้มันควรจะไม่ติดลบถูกปะมันควรจะได้มากกว่า0ถูกไหมถ้า an บวก1ลบ an มากกว่า0จะเป็นลำดับเพิ่มเอ้ยลำดับเพิ่มแต่ถ้า an บวก1ลบ an น้อยกว่า0เป็นลำดับลดถูกไหมต่อไปวิธีที่2ผลอัตราส่วนอัตราส่วนนะก็คือ an บวก1ส่วน an ถ้าได้น้อยกว่า1น้อยกว่า1แปลว่าอะไรแปลว่าตัวต่อไปมันต้องน้อยกว่าตัวก่อนหน้าถูกไหมถ้านั่นก็แปลว่าลำดับลดมากกว่า1ก็ลำดับเพิ่มใช่ไหมต่อไปวิธีที่3ดิฟ f diff x ถ้าได้น้อยกว่า0เท่ากับลำดับลดถ้ามากกว่า0ก็เป็นลำดับเพิ่มมีใครสงสัยไหมมีใครสงสัยวิธีไหนไหม
ดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง3วิธีเลยโอเคทันนะโอเคหน้าเต็มขออนุญาตไปหน้าต่อไปเราจะเช็คว่า an ของเราเนี่ยเป็นลำดับลดหรือลำดับเพิ่มมาลองใช้วิธีแรกกันวิธีที่1นะ an บวก1ลบ an ถูกไหม an ของเราเป็นอะไร 6n ลบ2ถูกไหม an บวก1ของเราจะเป็นอะไร6คูณ n บวก1ลบด้วย2ทันไหมวิธีที่1ผลต่างถูกไหมเอามาลบกันก็จะเป็น an บวก1ลบ an ก็แทนค่าไป an บวก1เป็น 6n บวก1ลบ2ลบกับ 6n ลบ2ทันไหมลบหน้านี้ลบขออนุญาตคิดเลขให้เลยได้เป็น6มากกว่า0ไหมเป็นระดับลดหรือระดับเพิ่มนี่คือวิธีแรกไม่ใครสงสัยไหมวิธีแรกงั้นเช็คตัวต่อไปนะวิธีที่2นะเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งพอนะแต่นี้จะใช้ดูทั้ง3วิธีแล้วข้อสอบก็เลือกเอาตามความชอบ an บวก1ส่วน an เดี๋ยวขอจัดรูปนะ an บวก1สักหน่อยให้มันสวยงามขึ้นเป็น 6n บวก4อันนี้คือ an บวก1นะก็แทนค่าเข้าไป 6n บวก4หารด้วย 6n ลบ2ได้มากกว่า1หรือน้อยกว่า1ลองสุ่มมาสักเลขแล้วลองแทนค่าก็ได้สมมติสุ่มเลข1มาสุ่มได้เลยอันนี้อย่าสุ่มให้ส่วนเป็น0ก็พอสุ่ม n เท่ากับ1แทนค่าไป6คูณ1ได้6บวก4ส่วนด้วย6ลบ2ข้างบนได้10ข้างล่างได้4มากกว่า1หรือน้อยกว่า1มากกว่า1แปลว่าเป็นลำดับเพิ่มทันนะต่อไปวิธีสุดท้ายดิฟถ้าใครจะใช้วิธีนี้อันดับแรกเลยโจทย์ของเราเป็น an ถูกไหมแต่เราต้องดิฟถูกไหมเราต้องกำหนดมาก่อน fx ของเราถ้า an เป็น 6n ลบ2ถูกไหมเราจะให้ fx เท่ากับ 6x ลบ2เปลี่ยน n เป็น x ก่อนสำคัญมากนะโอเคนะแล้วเราก็ดิฟออกมาเลย f ดิฟ x ได้เท่าไหร่ครับได้6มากกว่า0หรือน้อยกว่า0มากกว่า0เป็นลำดับครบแล้ว3วิธีทั้ง3วิธีนี้ต้องคำตอบเหมือนกันเสมอถ้าสมมุติใครไม่มั่นใจวิธีใดวิธีหนึ่งแล้วลองเช็ค2วิธีปุ๊บถ้ามันไม่เท่ากันไม่เพิ่มเหมือนกันหรือไม่ลดเหมือนกันต้องมีสักอันที่ทำผิดนะโอเคเหมือนตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมมีไหมครับ
ไม่มีนะอ่ะต่อนะ ต่อไปเรามาเช็ค SN SN ข้อนี้เรารู้ยัง SN มันเท่าไหร่ปึ๊บเรามาดู SN เป็นเท่าไหร่ขออนุญาตจัดรูปให้สวยขึ้นนิดนึง จะได้ง่ายปุ๊บตรงนี้ได้3กระจายเข้าไปปุ๊บ 4n บวก 3n กำลัง2บวก 3n ก็จะเป็น 3n กำลัง2บวก 7n โอเคนะ 3n กำลัง2บวก 7n ในห้องสอบ ตัวเนี้ยมักจะมาในรูปแบบอื่น ห้องสอบเขาจะไม่ให้ตัวนี้มา เราจะไม่รู้ สิ่งที่เขาจะให้มาจะเป็นซิกมาของ AN เราจะไม่เจอนะ SN เนี่ยถ้าเขาให้ SN มาเราหาได้เลย เราหาแบบเมื่อกี้ได้เลย3วิธีว่ามันเป็นอนุกรมลูกเข้าหรือลูกออก แต่ห้องสอบไม่ให้ SN มาเขาจะให้ว่าซิกมาของ AN มาเราจะไม่รู้ SN เป็นเท่าไหร่เราจะมีวิธีหายังไงดีเราจะมีทั้งหมด5วิธีในการหาตัวนี้จะมีทั้งหมด5วิธีในการหาเดี๋ยวเราพักกันก่อนสัก6 นาทีเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอน5:40ก่อนจะขึ้นเรื่องใหญ่อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวถึง15 นาทีก็ได้ถึง40ไม่ถึง50 17:50